วัสดีค่ะวิดีโอสอนทำจี้น่ารักนะคะขาวดำสลับค่ะอันนี้เป็นงานลูกปัดงานคริสตัลนะคะแล้วแต่เราเลือกใช้วัสดุเลยนะคะอย่างในวิดีโอนี้คือใช้คริสตัลชวาสีขาวส่วนเม็ดสีดำเป็นเม็ดนิลเราอยากทำสีอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราชอบเลยนะคะเม็ดที่ใช้เป็นขนาด4มิลค่ะเราสามารถปรับขนาดสั้นยาวได้นะคะตัวจี้ก็คือการลดแถวหรือว่าเพิ่มแถวนะคะ4มิลค่ะอันนี้เป็นเม็ดขนาด4มิลเอ็นใช้เบอร์30ค่ะยาวสัก7-80 เซนนะคะเริ่มต้นค่ะใส่ดำ2เม็ดขาว2เม็ดร้อยลงมานะคะส่วนเม็ดสีขาวทางซ้ายให้เป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะขาว2ดำ2เรียงกันนะคะขวาดำ1ซ้ายขาวดำค่ะส่วนเม็ดสีดำลงมานะคะเม็ดสีดำทางซ้ายใส่เม็ดให้ตรงตำแหน่งนะคะสีอะไรใส่ก่อนใส่หลังเราต้องใส่ให้ตรงนะคะขวา1ซ้าย2ส่วนลงมาค่ะเนี่ยค่ะเราจะทำสีสลับขาวดำขึ้นไปนะคะแล้วก็ขวา1ซ้าย2ส่วนลงมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าใส่ตำแหน่งสีเม็ดให้ตรงค่ะสีอะไรใส่ก่อนใส่หลังนะคะขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะต่อไปค่ะเส้นทางซ้ายใส่แค่1เม็ดนะคะแล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายค่ะร้อยเชื่อมไปที่เม็ดสีดำที่จุดสีแดงก็คือเม็ดนี้นะคะให้เป็นวงกลมขึ้นมานะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่สีดำ1เม็ดสวนลงไปค่ะเอ็นก็จะอยู่ในเม็ดสีดำนะคะตรงตอนนี้ต่อไปเราขึ้นแถว2นะคะใส่ซ้าย3เม็ดค่ะใส่ขาว2ก่อนนะแล้วก็ดำ1ส่วนเม็ดสีดำลงมาค่ะอย่าใส่ตำแหน่งเม็ดผิดนะคะเนี่ยค่ะมันจะเรียงเฉียงขึ้นมานะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นสีขาวไป1ค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดนะคะใส่สีดำก่อนนะคะดำขาวสวนเม็ดสีขาวลงมาขวาร้อยสอดเอ็นเม็ดสีดำไป1เม็ดค่ะซ้ายใส่ขาวก่อนนะคะขาวดำสวนดำลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ข้ามเม็ดสีขาวไปนะคะแล้วก็ทางซ้ายค่ะดำขาวนะคะถ้าเราใส่ขาวดำลายจะเพี้ยนเลยค่ะให้ใส่ดำก่อนแล้วก็ขาวส่วนเม็ดสีขาวลงมาค่ะขวาร้อยสอดเอ็นไป1ซ้ายใส่2เม็ดสวนลงมาวิธีทำเหมือนกันนะคะทำแบบนี้ไปรอบๆวงนะคะพอแถวจะมาเจอกันตรงนี้เส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็นไป2ค่ะสีขาว2เม็ดร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไปนะคะตรงนี้มันอยู่ในเอ็น3เม็ดเราใส่แค่1เม็ดสวนลงมาค่ะ1เม็ดสีดำก็จะเห็นว่าเป็นลายเฉียงไล่ขึ้นไปนะคะซ้ายใส่3สวนลงมาค่ะส่วนเม็ดสีดำลงมา
ขวาร้อยสอด N1 เรากลับมาทำเหมือนเดิมแล้วนะคะ ซ้ายใส่2ส่วนเม็ดที่2ลงมาขวาร้อยสอด N ข้ามไป1เม็ดทำแบบนี้ซ้ำๆไปรอบวงค่ะวิธีทำเหมือนกันหมดเราแค่ใส่สีเม็ดให้ตรงตามวิดีโอนะคะมันก็จะเป็นลายไล่เฉียงสลับสีขึ้นมานะคะอย่างลายนี้สลับสีขาวดำเราอยากได้ฟ้าขาวแดงดำแดงขาวอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะวิธีร้อยก็เหมือนกันหมดเลยค่ะใส่2เม็ดทางซ้ายส่วนเม็ดที่2ลงมาใส่สีขาวก่อนตามด้วยสีดำเส้นทางขวาร้อยสอด N2 ค่ะตรงนี้เพราะว่าแถวจะมาเจอกันเราจะสอด N เพิ่มมา1ขึ้นไปนะคะอยู่ใน N3 เราใส่แค่1เม็ดส่วนลงมาค่ะเนี่ยค่ะได้แล้วนะคะเส้นทางขวาร้อยวนไปรอบๆคือเราจะร้อยให้ N มาเจอกันนะคะตรงนี้ N ก็จะมาเจอกันเราจับ N ทั้ง2เส้นมัดให้แน่นๆเลยค่ะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะมัดเสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บ N ก่อนนะคะร้อยเก็บ N ซิกแซกไปมานะคะแล้วก็ตัดทิ้งเลยค่ะได้แล้วนะคะทำไม่ยากนะคะอันนี้จะเป็นขนาด4มิลขาวดำถ้าเราอยากได้เล็กกว่านี้เราก็ใช้3มิลอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือถ้าเราอยากได้สั้นกว่านี้เราก็ทำลดจำนวนแถวลงมานะคะอย่างไซส์ความยาวนี้มันทำไว้3แถวนะคะหรือถ้าอยากได้ยาวกว่านี้หน่อยเราก็เพิ่มแถวมาแล้วแต่เราชอบเลยค่ะงานลูกปัดเมื่อทำไปสักพักหนึ่งเราก็จะสามารถดัดแปลงได้นะคะพอเราดูลายออกเราก็จะเพิ่มแถวลดแถวได้ใช้สีอะไรก็ได้ก็จะดัดแปลงไปได้หลายอย่างเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะขอบคุณที่สนใจและติดตามค่ะสวัสดีค่ะ